สบายดีอันอยากเฮ็ดแต่โดนแล้วสั่งอันนั้นมาตั้งแต่ก่อนไปฟิลิปปินส์โพอืมพอดีสั่งมาเนาะไปเอาแล้วก็ได้เดินทางนะก็เลยยังบ่ทันประกอบพอดีกับอันเมื่อวานนี่สามีเพิ่นไปซื้อรถตุกๆให้เฮาเนาะก็เลยสิประกอบอันเพื่อตอบแทน เพื่ออันตอบแทนเพิ่นเอาก็เลยสิประกอบจิมให้เพิ่นเครื่องออกกำลังกายหั่นนะเมื่อวานนี่พอดีซื้อรถมาแล้วก็เหมาะเจาะเลยเนาะไปเอาของไปแบบสั่งดัมเบลหั่นนะดัมเบลหั่นสั่งเอาตัวน้ำหนัก40กิโลคือมันมีหลายสิ้นหั่นนะมันมีแบบอันละ2 โล2 โลครึ่ง3 โล3 โลครึ่งหั่นนะแบบรวมกันแล้วก็40กิโลสิมาประกอบเบิ่งว่ามันสิแบบใส่งานได้คือกับที่เขาโฆษณาบ่อ่าก็จังสิมาเฮ็ดจิมเฮ็ดอันประกอบเครื่องออกกำลังกายนะก็ย้อนว่าบางทีเพิ่นก็ไปจิมเนาะบางทีเพิ่นก็ขี้ค้านไปแล้วเพิ่นก็ถามให้เฮาเฮ็ดดัมเบลให้เพิ่นก็แบบเฮ็ดแบบเอาไม้อันสังไพ่หั่นนะเอาไม้สังไพ่แล้วก็เอาขี้หินก้อนมามัดใส่ไม้สังไพ่2 ส้นแบบเฮ็ดคือดัมเบลหั่นนะพอดีไปเห็นเขาโฆษณาขายพอดีกับเหมาะเจาะกับไปเห็นเขาโฆษณาขายตัวแบบตัวแบบคล้ายๆแบบเฮาดึงขึ้นดึงลงนี่นะเดี๋ยวจะประกอบเบิ่งว่ามันสิออกมาหูบห่างใดเอาแบบประกอบไม่เวลาเราขี่ค้านไปแบบเวลาฝนตกเวลาอากาศบ่ดีแล้วแบบบ่อยากออกเฮือนหั่นนะเราก็เฮ็ดอยู่เฮือนใดจังซี่หั่นนะก็เลยสิมาประกอบเบิ่งว่ามันสิออกมาเป็นรูปร่างใดมันสิเป็นคือเขาโฆษณาคือที่เฮาแบบอ่ะคือที่เฮาคาดหวังบ่นะแบบสั่งของออนไลน์นี่บางทีก็ตรงปกบางทีก็บ่ตรงปกแล้วเฮาเป็นคนมักง่ายแน่บางทีอันใดที่บ่ตรงปกเฮาก็ทิ่มไปเลยสั่งเอาใหม่จังซี่นะแบบเสี่ยงดวงไปเรื่อยๆเฮาเป็นคนมักง่ายแหละคันสิเว้านะคันเว้าแบบง่ายๆซะเนาะว่าเฮามักง่ายขี้ค้านลำไรนะแบบบ่อยากส่งบ่อยากไปต่อรองกับเขาก็เลยว่าเขาโชคดีเขาจกตาเฮาได้แล้วก็ถือว่าเป็นดวงซวยของเฮาหั่นนะ อันเมื่อวานนี้ที่เราซื้อรถมาเนาะพอตู้อันเฒ่าแก่หั้นนะเฒ่าแก่เจ้าของร้านหั้นนะเพิ่นก็แนะนำมาว่าถ้าแม่นเราอยากอันให้หม้อไฟมันใช้งานได้ดนเนาะเราก็อ่าที่แรกนี่เลยก่อนเราสิใช้รถหั้นนะเราซากให้มันเต็มๆไว้เลยก็คือแบบซากไว้14ชั่วโมงซะก่อนหลังจากนั้นแล้วแบบเราเอาไปใช้งานแต่มันแบบคันแม่น ถ่านมันเหลือไฟมันเหลือประมาณ20หรือว่า25%จังซี้หั้นนะเราก็เอามาซากไว้แบบ10ชั่วโมงให้มันเต็มบาดเดียวหั้นนะบ่แม่นว่าเอามาซากครึ่งชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เอาไปใช้น้อยหนึ่งแล้วก็เอามาซากตื้มน้อยหนึ่งแบบคันเฮ็ดจังซี้หั้นนะมันสิเฮ็ดให้หม้อไฟหั้นเสียไวเพราะเราว่าอันมีลูกค้าหลายคนที่แบบซื้อรถไปแล้วก็เอากลับมาให้เราซ่อมแซมเพราะว่าอันเขาแบบเขาเอาไปเสียบไฟซากหม้อไฟน้อยหนึ่งเนาะชั่วโมง1 2ชั่วโมงแล้วเขาก็เอารถไปใช้แล้วก็เอากลับมาซากน้อยหนึ่งแล้วก็เอาไปใช้จังซี่นะมันสิเฮ็ดให้หม้อไฟหั้นเสื่อมไวเพราะว่าหม้อไฟนี่เราวารันตีให้แต่6 เดือนอันเราก็เลยถามเราว่าโอ้แสดงว่าหม้อไฟนี่มันตายไวแม่นบ่มันเสียไวแม่นบ่เราว่าแค่แม่นเฮ็ดตามที่เราแนะนำมานี่นะมันบางทีหั้นนะบางคนนะเขาใช้งานได้ตั้งว่าเป็นตั้งแต่2 ปีก็มีเราเว้าหั้นนะมันก็ขึ้นอยู่กับเราแหละว่าเราอันดูแลเครื่องของเราดีขนาดใดแบบเราใช้แบบระมัดระวังเราใช้แบบตรงกับแบบเราใช้ตามคำแนะนำของผู้ที่เขารู้จักหั้นนะก็เลยเอามาซากไว้14ชั่วโมงเนาะแล้วหลังจากนี้เราก็ค่อยระวังเอาแบบเราใช้ให้จนมันเหลือ20ถึง25%แล้วเราจั่งเอามาซากอีกเทื่อหนึ่งแล้วเราก็มาซากยาวๆเลยจังซี้หั้นนะเราว่าแค่แม่น
คันแม่นเฮาปาให้มันตายเลยจังซี่แบบเฮาใช้จนหม้อไฟเบิดเลยจังซี่หั้นน่ะมันก็มันก็เฮ็ดให้หม้อไฟเสื่อมคือกันเราว่าหั่นนะอันก็มื้อนี้หั้นเป็นการตอบแทนสามีเนาะเฮาก็เลยความจริงแล้วอุปกรณ์ออกกำลังกายนี่นะสั่งตั้งแต่ก่อนไปฟิลิปปินส์พุ่นแหละก็จึงสั่งหั้นย้อนว่าสามีน่ะเวลาบางทีเพิ่นขี้คร้านไปจิมแล้วเพิ่นก็อันยกหั้นยกนี่อยู่หลังบ้านเองหั้นนะเพิ่นก็คือแบบให้เฮาเฮ็ดดัมเบลให้เพิ่นเฮาก็เฮ็ดแบบ homemade หลายๆแบบเอาไม้ไผ่มาแล้วก็เอาหินบล็อกมาใส่2ข้างจังซี้หั้นนะ พอดีไปเห็นเขาโฆษณาขายอุปกรณ์ออกกำลังกายเราก็เลยสั่งมาลองเบิ่งแล้วก็สิมาประกอบแล้วก็มาลองใส่เบิ่งว่ามันโอเคบ่ก็คันสิเว้าแม่นหยังมันก็สมกับราคาเงินเราหั่นแหละเนาะอันนี้ที่สั่งมานี่ก็คือดัมเบลนะมันก็มาต่างหากได้บ่แม่นมันสิมานำกัน พวกดัมเบลนะเราสั่งเมื่อวานนี้เราเอาตัวแบบหลายๆสิ้นหั้นนะอ่า ตัว40กิโลเนาะมันมีหลายสิ้นมันมากับหลายสิ้นก็ประมาณล้านปลายและล้าน3พู้นใดล้านปลายแหละไอ้ตัวนี้นี่ตัวที่เฮากำลังประกอบอยู่นี่ก็2ล้านปลายคันสิรวมแล้วก็เป็น3ล้านปลายเนาะประมาณ150เฮาก็ได้เครื่องถือว่าครบหั้นนะครบในการอ่าออกกำลังกายแขนออกกำลังกายขาจังซี่หั้นนะมันก็ คันแม่นมันใช้งานได้ตามที่เขาโฆษณาหั้นนะก็บ่ถึงกับว่าเลิศเลอดอกเนาะเพียงแต่ว่ามันใช้งานได้จังซี้มันก็คุ้มกับกับเงิน150อยู่ได้เพราะว่าคันแม่นเราไปจิมแต่ละเทื่อหั้นเนาะคันแม่นเราบ่จ่ายเป็นรายเดือนหั้นนะก็เทื่อละตอนนั้นหั้น20,000บ่ฮู้ว่าเขาขึ้นแล้วบ่ได้ถามเราคันเขาขึ้นเขาก็อาจจะขึ้นแบบ25,000 30,000ก็ดอน1ดอน50มื้อหนึ่งหั้นนะถ้าแม่นเราจ่ายเป็นรายเดือนก็ประมาณพู้นใดพวกเจ้าเอ้ย25ดอน30ดอนพู้นใดเดือนหนึ่งหั้นนะถ้าแม่นเราใช้อยู่ในเรือนจังซี่เนาะ10เทื่อเดือนหนึ่งจังซี้มันก็เราใช้ไปเรื่อยๆหั้นนะมันก็อันนั้นไปในโตได้แล้วมันก็ถือว่าคุ้มหั้นนะคะแนนว่าเราใช้ว่าซั่นซะไปคะแนนว่าเราใช้งานแต่เท่าที่ผ่านๆมานี่ ประสบการณ์ที่ผ่านมานี่คือซื้ออีหยังมาก็มาทิ่มปะไว้ซื่อๆจนมันแบบขี้ฝุ่นเกาะแล้วก็เอาทิ่ม แต่ว่าบัดนี้หั้นสิพยายามบังคับตัวเองว่าต้องใช้หั้นนะมันเราเราซื้อมาแล้วเราก็ต้องใช้งานมันจังซี้นะอีกอย่างเราก็อายุอ่า40-50แล้ว50ปลายแล้วเราก็ต้องแบบต้องบังคับตัวเองเนาะต้องดูแลสุขภาพร่างกายเพิ่มขึ้นหั้นนะอันอยู่ประเทศลาวก็จังซี้มันก็ขึ้นอยู่กับผู้มักผู้บ่มักเนาะบางคนก็ว่าโอ๊ยอยู่ประเทศลาวยุ่งยากบ่สะดวกสบายอยู่อเมริกาอ่าสะดวกสบายมันก็ขึ้นอยู่กับคนเนาะขึ้นอยู่กับความพอใจของไผของมันบางคนก็มักบางคนก็บ่มักแต่อันนี้ที่เราเปิดช่องยูทูบมานำเสนอชีวิตให้เบิ่งนี่ก็ยังให้หลายๆคนได้เห็นวิถีชีวิตของคนลาวที่จากประเทศลาวไปหลายปีหั้นนะ20-30ปีเนาะกลับมาว่าสิใช้ชีวิตอยู่แบบใดว่าสิมักบ่หรือว่าเฮ็ดอิหยังแหน่แต่ละมื้อหั้นนะค่าใช้จ่ายเท่าใดแหน่เว้าเรื่องค่าใช้จ่ายเราก็จะมาเว้าเรื่องค่าใช้จ่ายให้ฟังหน่อยหนึ่งเนาะก็คือก็บ่มีหยังใดก็มีค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าน้ำค่ากินอยู่โชคดีที่เรือนเราบ่มีค่าเรือนเนาะเราบ่มีค่าเช่าเพราะว่าเรือนหลังนี้หั้นแม่เพิ่นสร้างเอาไว้ตั้งแต่เพิ่นกลับมาใหม่ๆความจริงแม่เพิ่นก็ไปอเมริกาพร้อมกันนี่ได้แต่เพิ่นกลับมาอยู่ประเทศลาวหลายปีแล้วหั้นนะเพิ่นกลับมาแล้วเพิ่นก็ซื้อดินสร้างเรือนเราก็เลยโชคดีไปเนาะได้อยู่แบบเราบ่ต้องมีค่าเช่าเรามีเรือนอยู่หั้นนะเราค่าใช้จ่ายเราก็จะมีแต่ค่าไฟก็อ่าคือเรือนข้อยนี่เนาะใช้แอร์หลายหน่วยเติบได้2-3หน่วยแต่ละมื้อหั้นนะก็ค่าไฟ
ก็สิอยู่หม้อง300,000 400,000ก็$20 $25 ว่า20ถึง30 ดอลจะไปค่าไฟค่าน้ำก็สิประมาณ10-15 ดอลค่าอินเทอร์เน็ตก็20-25 ดอลค่าขี้เหยื่อนี่ดอนปลายดอน50แล้วก็มีค่าอีหยังอีกคันสิก็สิประมาณนี้ก็เบิดเท่านี้แหละมีแต่ค่ากินค่าอยู่มันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราสิกินหยังเนาะคันแม่นเราเป็นคนที่แบบกินอาหารลาวธรรมดาอันคันแม่นกินอาหารลาวธรรมดานี่ก็บ่เปลืองเดะอาหารลาวนี่ก็ถือว่าถูกเนาะมื้อหนึ่ง50,000มื้อละแสนนี่ก็คุ้มนะก็แบบก็ก็คุ้มแหละเบิ่งทรงหั้นนะนอกจากว่าเราสิไปเที่ยวคันเราไปเที่ยวนี่เราก็จะใช้เงินหลายแหน่น้อยหนึ่งเนาะเพราะว่าเราต้องมีค่าเดินทางมีค่าพักค่าเช่าค่าอยู่ค่ากินอาหารการกินเราก็สิกินอาหารแพงๆแหน่จักหน่อยถ้าแม่นอยู่เรือนจังซี้ก็เราก็กินอาหารปกติธรรมดาเนาะมื้อละ100,000 200,000ก็มื้อละ5 ดอล10 ดอลจังซี้หั้นนะถ้าแม่นอยู่ประเทศอเมริกานี่เราต้องได้เฮ็ดเวียกเดะเราสิมาอันนั่งๆนอนๆอยู่คือจังซี้นี่บ่ได้แล้วเนาะมันต้องเฮ็ดเวียกทั้งผัวทั้งเมียเพราะว่าเราเป็นคนหาเช้ากินค่ำเราเป็นคนอันอาชีพธรรมดาหั้นนะเราบ่แม่นคนแบบเงินเดือนหลายหั้นนะเราก็ต้องเฮ็ดเวียกทั้ง2คนถ้าแม่นเฮ็ดเวียกผู้เดียวนี่มันบ่คุ้มดอกแต่อยู่ลาวนี่อยู่ลาวนี่มันก็โอเคอยู่เนาะค่าใช้จ่ายก็ถือว่าสามีเฮ็ดเวียกผู้เดียวก็คุ้มหั้นนะนอกจากเราสิมาแบบคันสิจ่ายเงินหลายๆก็จะเป็นช่วงที่เราเดินทางเนาะไปหั้นมานี่หรือว่าเป็นช่วงที่เราบ่สบายคือตอนที่สามีเพิ่นบ่สบายต้องได้ผ่าตัดเนาะก็ลืมไปแล้วว่าเบิดเงินไปเท่าใดประมาณบ่ฮอด 2,000 ฮอด 2,000 อยู่บ่ผ่าตัดใหญ่ได้นอนโรงหมคืนหนึ่งคันแม่นบ่มีพยาบาลมาเที่ยวมาดูแลหั้นนะก็สงสัยได้นอนโรงหมอหลายคืนเติบแต่อันนี้โชคดีแบบมีพยาบาลอยู่ไกลเรือนแล้วเพิ่นก็เที่ยวมามาดูแลหั้นนะมาเที่ยวมามื้อละ3เทื่อพู้นได้มาให้ยาเนาะมาฉีดยามาให้ยามาดูแลแผลช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้นำเอาชีวิตบ่ได้เราหั้นส่วนตัวหั้นติดตามอยู่แล้วเนาะชีวิตของคนลาวที่ถูกส่งกลับมาประเทศลาวหั้นนะว่าพวกเพิ่นมีชีวิตกันจั่งใดเฮ็ดหยังแหน่อยู่ไสอิหยังหั้นนะแต่ก็บ่ได้เอามาเว้าสู่ฟังเนาะก็เห็นว่าพวกเพิ่นก็มีความสุขดีเดะมีญาติพี่น้องมาเยี่ยมยามผู้ใดที่แบบมีลูกมีเมียก็ลูกเมียมาเยี่ยมยามเนาะพ่อแม่มาเยี่ยมยามก็เห็นหลายๆคนเพิ่นก็ออกมาเปิดช่อง YouTube เนาะมานำเสนอชีวิตให้หลายๆคนได้ชมได้เบิ่งหั้นนะเราก็เลยบ่เราก็เลยเห็นว่ามีเพิ่นนำเสนอชีวิตของเพิ่นเองอยู่แล้วก็เลยอันก็เลยบ่ได้มานำเสนอเรื่องชีวิตของคนลาวที่ถูกส่งกลับมาประเทศลาวเนาะส่วนหลายที่เราติดตามมาก็เห็นพวกเพิ่นอยู่กันสบายดีหั้นนะพวกเพิ่นปรับโตวเข้ากับอากาศของอยู่ของกินความเป็นอยู่บางคนก็สุขนอกเศร้าในเนาะแบบคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่คิดฮอดครอบฮอดครัวแต่ก็มาเยี่ยมยามได้เนาะคันผู้ใดที่แบบสะดวกสบายก็พู้นแหละเอาไว้ให้มีโอกาสได้ขึ้นไปเวียงจันทน์และมีเวลาเพียงพอเราสะดวกก็อาจจะมีโอกาสได้พอกับคนลาวที่ถูกส่งกลับมาประเทศลาวเป็นบางคนเนาะบางกลุ่มบางคนเอาไว้ให้ประกอบอุปกรณ์ออกกำลังกายแล้วก็จะเอิ้นสามีมาลองเบิ่งว่าเพิ่นคิดจั่งใดมันคุ้มกับราคาเงินที่เราจ่ายไปบ่แล้วก็มันใช้งานโอเคบ่เราบ่ถึงกับว่าต้องดีเลิศหั้นนะแค่มันโอเคนี่เราก็โอเคแหละมันเหมาะสมกับเงินที่เราจ่ายไปนะก็ถือว่าโอเคแล้ว
ปีนี้หันดินฟ้าอากาศนี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นแปลกๆเนาะแบบฝนมาไวเป็นอีหยังหากก็เดือน4หากะแล้วบุญสงกรานต์นี่นะคือจังว่าฝนตกแล้วบางมื้อก็มีฮอดพายุพุ่นใดอันปีกายนี่จื้อได้ว่าฝนจนว่าเดือน5เดือน6พุ่นใดจังมีฝนแต่ปีนี้หันรู้สึกว่าฝนจะมาไวบ่ฮู้บ่แน่ใจคือกันว่านี่เป็นหน้าฝนแล้วบ่หรือว่าฝนมาซื่อๆ คลิปนี้นั้นบ่ได้มีสาระอิหยังเนาะมีแต่มาเว้าเรื่องอันการใช้จ่ายอยู่ประเทศลาวให้ฟังว่าแต่ละเดือนมันเราต้องใช้จ่ายประมาณใดแหน่จั่งใดแหน่หั้นนะค่าอยู่ค่ากินส่ำใดแหน่ใกล้สิแล้วล่ะก็สิคืออยู่ใดคิดว่าน่าจะไซส์การใดแหละเบิ่งทรงนี่ก็สิ้นส่วนก็มาครบบ่มีอิหยังขาด ก็น่าจะไซส์ได้ดีอยู่ได้ประกอบกับบ่ยากบ่ยุ่งยากปานใดก็มีงงๆแหน่จักหน่อยแต่อันเขาก็มีอันนั้นมาให้หั้นนะมีวิธีประกอบมาให้หั้นนะเราก็เฮ็ดตามนั้นเราหั้นเป็นคนมักเฮ็ดแบบนี้อยู่แล้วเนาะมักประกอบหั้นประกอบนี่มักเฮ็ดเวียกที่แบบจังซี่หั้นนะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบใจหมู่เพื่อนพี่น้องทุกคนเด้อที่ติดตามให้เป็นกำลังใจมาให้โดยตลอด